โอ้ยเก่งจังเลยรู้ด้วยว่าปากกะน้องกินเรื่อยๆตอนนี้น้องไม่รีบวะเนี่ยดูดิน้องไม่รีบเลยลูกหัวน้องหน่อยสิได้ไหมโอ้โหลูกหัวน้องได้ด้วยน้องไม่ดุใช่ไหมน้องกินช้าด้วยน้องค่อยๆกินน่ารักไหมเอาไปเลี้ยงบ้านไหมลูกหัวเราะเอาไปเลี้ยงบ้านไหมหัวเราะเขาดูใจเย็นมากเลยนะเขาไม่ดูไม่ดุอ่ะแล้วมาม่าจะไปยืนกลางดงทำไมไม่มีลูกโอ้ตัวนี้หิวตัวนี้หิวให้น้องกินหน่อยลูกตัวนั้นน่าจะอิ่มอ่ะลูกน้องลูกหัวน้องตีได้ไหมโอเคน้องไม่ดุลูกค่อยๆกินทีละนิดทีละหน่อยนะมีอยู่ทานน้อยเดียวไม่หมดสักทีอันนี้ไม่ให้ออกกินนี่โทรศัพท์ตัวนั้นเขาตื่นนะอะไรไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วตัวนี้หิวเนี่ยลูกชมจันทร์ตัวนี้หิวลูกมามองกล้องหน่อยโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วมาลูกมาหมดแล้วลูกโอเค